ลงสีน้ำเนื้อปลาแซลมอนแรกลงน้ำเปล่าบนหนังปลาแทรกสีส้มแดงบางๆสลับสีเทาใช้ผู้กันคมแตะสีเทาข้นเพื่อสร้างรอยหยดน้ำเปล่าสร้างเอฟเฟกต์กระดาษแทรกสีเหลืองเล็กน้อยเขียนเนื้อปลาด้วยสีส้มแดงแบบบางๆด้วยเทคนิคเปียกปนแห้งแทรกสีแดงสลับสีส้มบางๆสร้างเนื้อปลาชิ้นแรกรอจนกระดาษแห้งเมื่อกระดาษแห้งใช้ผู้กันคมเก็บรายละเอียดรอยเส้นของเนื้อปลาด้วยสีส้มแดงสลับเขียนแบบบางๆนะครับและข้นสลับกันไปหยดน้ำสร้างความด่างเพื่อสร้างเอฟเฟกต์ของกระดาษสลับกับการแทรกสีส้มแดงไปเรื่อยๆนะครับทำแบบเดิมนะครับจนเต็มพื้นที่ทั้งบนและล่างเก็บรายละเอียดแทรกสีส้มแดงแล้วก็หยดน้ำสลับกันไปเรื่อยๆนะครับแทรกสีเขียนแบบบางแล้วก็เขียนแบบข้นสลับกันไปแบบนี้จนเต็มพื้นที่และก็เราก็สามารถเพิ่มน้ำหนักแสงเงาเข้าไปอีกได้เรื่อยๆนะครับเก็บรายละเอียดในส่วนที่เหลือด้านในนะครับด้วยสีเดิมเพิ่มน้ำหนักเงาเล็กน้อยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยได้ภาพประกอบสีน้ำปลาแซลมอนแบบสวยๆ